ว่ายคนไทยยิ้มเก่งจังเมื่อเอ่ยถึงคำว่า Land of Smile แม้ว่าใครก็จะต้องนึกถึงประเทศไทยประเทศที่ได้รับสมญานามจากทั่วโลกว่าเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มผ่านมิตรไมตรีที่เราชาวไทยมีให้เสมอแล้วในสายตาของชาวต่างชาติเขาคิดยังไงกันปัจจุบันเขายังคิดว่าเมืองไทยเป็นสยามเมืองยิ้มอยู่หรือไม่ I think that they smile because they want to show that people are welcome here จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทยนักท่องเที่ยวที่มาประเทศไทยพอเขาลงจากเครื่องบินมาเขาว่าโอ้นี่คือสวรรค์เห็นคนไทยยิ้มทำไมแบบเฟรนลี่เหมือนเขาบอกว่านี่คือสวรรค์โอ้เราฟังแล้วอยากให้คนไทยทั้งประเทศได้ยินคำพูดของเขาพอเขามาดูวัดวังเขาชอบเห็นไหมเขาเห็นอาร์คิเทคเจอร์ของเรามันเป็นแบบอ่อนช้อยอ่ะของเขาบอกว่าที่เมืองเขาเป็นธรรมดาของเรามีสีสันอ่อนช้อยรอยยิ้มคือเครื่องแสดงออกพื้นฐานของผู้ที่มีความสุขจุดแข็งของรอยยิ้มคือใครเห็นก็มีความสุขแต่จุดอ่อนคือไม่ใช่ทุกคนที่ยิ้มแล้วหมายความว่าจะมีความสุขโดยเฉพาะยิ้มสยามที่นับวันแทบจะยิ้มไม่ออกเพราะผู้ที่ต้องยิ้มต้อนรับใครต่อใครต่างต้องแบกภาระไว้มากมายไม่ว่าจะเป็นปัญหาปากท้องเศรษฐกิจหรือแม้แต่สุขภาพของตัวเองจึงน่าแปลกใจที่ถึงแม้เขาจะทุกข์แค่ไหนแต่ก็ยังต้องยิ้มการที่จะต้องมีรอยยิ้มการที่จะต้องมีความอดทนการที่จะต้องต้อนรับขับสู้สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือแสดงออกมาแล้วสบายใจต่อผู้ที่มาใช้บริการแต่ในส่วนของผู้ให้บริการน่ะมันก็คือแรงงานชนิดหนึ่งทางวิชาการก็จะเรียกแรงงานอารมณ์ใช่ไหมคะที่ผู้ให้บริการเนี่ยจะต้องปรับอารมณ์ของเราให้เหมาะกับงานที่เราทำคุณมีอะไรไม่สบายใจที่บ้านก็จะต้องเก็บเอาไว้เนาะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณพอคุณมาทำงานแล้วคุณก็ต้องสวมบทบาทของผู้ให้บริการที่ดีมีรอยยิ้มบนใบหน้าเนาะจะต้องมีความดูแลเอาใจใส่ผู้ที่มารับบริการเราอะไรแบบนี้ค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าคนหัวหินเนี่ยเราจะภูมิใจมากเราจะเรียกตัวเองเสมอว่าเราอยู่บ้านพ่อหัวหินบ้านพ่อหัวหินเองเนี่ยจะมีความผูกพันต่อพระมหากษัตริย์มากนะคะซึ่งรัชกาลที่ 9พระองค์ก็มาประทับอยู่ที่พระราชวังไกลกังวลซึ่งพระองค์ก็เรียกว่าเป็นบ้านของพระองค์ซึ่งเราก็จะเรียกว่าบ้านพ่ออันนี้จะเป็นความภูมิใจของเราอยู่กันด้วยความสามัคคีแล้วก็จะมีองค์กรภาคเอกชนหลายๆองค์กรซึ่งเราอยู่ด้วยกันแล้วก็ช่วยกันพัฒนาเมืองหัวหินธุรกิจที่หัวหินเนี่ยแตกต่างจากที่อื่นเพราะว่าหัวหินเนี่ยไม่ไกลจากกรุงเทพคนกรุงเทพเองนะคะเขาก็จะมาได้บ่อยครั้งคนที่มาอยู่เองก็จะมีความสุขเพราะว่าถ้ารู้สึกเบื่อเราก็เดินไปที่แหล่งท่องเที่ยวมันก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบไปชาร์จแบตซึ่งเราคิดว่าเราอยู่ได้อย่างลงตัวค่ะครับมองอีกมุมหนึ่งทางด้านการท่องเที่ยวนะครับเราต้องยอมรับว่าทุกๆคนมาเยือนเมืองหัวหินเนี่ยคนที่ต้อนรับนักกอล์ฟนักท่องเที่ยวเนี่ยนะส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือแคดดี้เราต้องยกย่องว่าแคดดี้เนี่ยคือเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของเมืองหัวหินก็ว่าได้เพราะหน้าตาภาพพจน์การสื่อสารบุคลิกภาพที่นักกอล์ฟมาเยือนบ้านเราเนี่ยเราต้องดูแลเขาให้มีความประทับใจตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญเป็นรอยยิ้มของสยามเป็นรอยยิ้มของเมืองหัวหินการบริการให้ทุกๆคนมาเที่ยวเมืองหัวหินเนี่ยได้รับความประทับใจโดยเฉพาะนักกอล์ฟถือว่าแคดดี้นะคือแอมบาสเดอร์ของกิจกรรมกีฬากอล์ฟก็ว่าได้สำหรับเมืองท่องเที่ยวแบบประเทศไทยและเมืองหัวหินของเราด้วยครับตอนแรกเป็นอาชีพที่ไม่เคยคิดที่จะทำแต่ว่าเราเคยลองทำหลายๆอาชีพมาแล้วเราเลือกที่จะลองมาทำเป็นอาชีพแคดดี้ผลลัพธ์มันต่างกันเงินเดือน
ถามว่าเราได้เงินเดือนไหมเราไม่ได้เงินเดือนจะได้ในวันที่เราทำงานแต่มันเป็นอาชีพที่ได้รับค่าตอบแทนค่อนข้างดีพอสมควรสำหรับการทำงานแค่ครึ่งวันเรามีเวลาหลังจากที่เราทำงานเสร็จเราสามารถหาอาชีพเสริมของเราอีกทางหนึ่งได้ลงแล้ว Go home number 17 okay? Okay. Okay, feeling good today? Feeling good. I just birdie. Okay, I hope so. Okay, can go now, okay? Yes, please. Okay, ready go. นักกอล์ฟถ้าเป็นต่างชาติบางท่านเขาค่อนข้างจะเข้มงวดกติกาเราก็ต้องรู้ว่านายของเราเป็นแบบไหนเราจะดูได้เลยหลุมแรกที่เราออกไปให้เขาเนี่ยเขาจะมาในลักษณะไหนบางคนเขาซีเรียสมากเขาก็จะบอกเลยว่าไม่ควรทำอะไรนะเด็กเล็กๆเลยประมาณ5 ขวบที่เขาเริ่มตีก็เหมือนวันนั้นเราเลี้ยงลูกไป1 วันโอกันไปตีกันไปขนมหลอกล่อกันไปแต่ถ้าจะความยากที่สุดก็คือคนที่สูงวัยกว่าเราบางครั้งเราทำงานเนาะบางทีเราเจอกวนใหญ่ๆเราจะต้องอยู่กับเขา 5-6 ชั่วโมงบางทีเราได้นักกอล์ฟที่เคร่งเครียดเราก็จะอยู่อย่างนั้นอะแต่เราก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ของเราจนเสร็จสิ้นสมบูรณ์สำหรับการเป็นแคดดี้นะคะจะต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมากเพราะว่าในแต่ละวันเราไม่สามารถเลือกลูกค้าได้เพราะว่ามันจะต้องรันเบอร์ของเราไปตามรอบของเราจังหวะรอบนี้เป็นของเราวันนี้เราเจอนักกอล์ฟที่ดีน่ารักเราก็มีความสุขในการทำงานแต่บางวันบางครั้งนักกอล์ฟแต่ละท่านไม่เหมือนกันบางท่านก็ดุบางท่านก็ใจดีแต่การเป็นแคดดี้ต้องแบบใช้ความอดทนค่อนข้างสูงมากเราก็เต็มใจบริการดูแลเขาจนครบ18 หลุมอะเราก็คือบริการเขาเต็มที่ละคุณจะประทับใจฉันหรือไม่ประทับใจมันก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยค่ะคนที่ทำงานบริการใช่ไหมคะที่เราบอกว่าทำงานใช้แรงงานอารมณ์เนี่ยเขาก็จะมีความเหนื่อยล้าในการทำงานที่มันต่างจากคนที่ทำงานใช้แรงงานปกติก็คือว่ามันอาจจะมีความเหนื่อยล้าทางอารมณ์เวลาที่เราจะต้องปรับอารมณ์ของเราให้เหมาะสมกับงานที่ทำจะต้องทำอารมณ์ให้เป็นอารมณ์ด้านบวกแสดงออกด้านบวกในขณะที่จริงๆแล้วข้างในเราอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเป็นการที่มันจะทำให้คนทำงานเนี่ยถ้าทำแบบนี้ซ้ำๆทำนานๆอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นคนอาจจะไม่รู้ว่าเขาเหนื่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเขารู้สึกแหละว่าเขาเหนื่อยแล้วถ้ามันเป็นนานๆเป็นต่อเนื่องอะไรเงี้ยก็จะทำให้ท้อใจไม่มีความสุขในการทำงานหรือว่าเกิดภาวะที่เรียกว่าหมดไฟในการทำงานอะไรแบบนี้ค่ะ Good morning welcome to Thai Massage เริ่มต้นจากการทำงานโรงแรมนะคะทำงานโรงแรมมาทั้งหมด14 ปีแล้วทีนี้พอช่วงโควิดขึ้นมาปุ๊บก็ได้ย้ายมาอยู่ที่หัวหินมาท่องเที่ยวมาอะไรแล้วก็ร้านนวดเขาเริ่มเปิดได้พี่เขาก็เลยให้มาช่วยดูแลร้านนะคะก็เลยได้เข้ามาอยู่วงการสปาเนี่ยค่ะมิ้นเป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะคะเกิดมาจากครอบครัวเกษตรกรนะคะอยู่กับแม่ก็จะทำไร่นาทำไร่มันทำงานโรงงานแถวสมุทรสาครมาก่อนประมาณสัก 5-6 ปีเริ่มแล้วก็มีเพื่อนแนะนำว่าให้ไปทำงานโรงแรมดีกว่าไหมสวัสดิการดีกว่าเซอร์วิสชาร์จดีกว่าแล้วก็เลยได้มาเดินสายโรงแรมนี่ค่ะเงินเดือนมันก็ตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ 7,500 ไม่รวมเซอร์วิสชาร์จสวัสดิการเบเนฟิตก็คือแบบว่าการรักษาพยาบาลมีหมอมีอะไรทุกอย่างคือครบจบในที่เดียวทุกอย่างคือฟรีหมดเลยเข้าไปแรกๆของการทำงานนะคะการปูเตียงการล้างห้องน้ำหรือการเซตอัพต่างๆคือแรกๆคือเหนื่อยเราปวดหลังเพราะว่าเราต้องก้มต้องยุกต้องนั่งอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเรามีห้องจำนวนมากที่จะให้เราทำต่อวันแล้วแต่ละห้องเราต้องเอาความเพอร์เฟกต์แขกต้องการอะไรเราต้องหาให้เขาได้
eye contact ไปก่อนแล้วก็ใช้ภาษามือไปก่อน เพราะว่าเราก็ไม่ได้เก่งมากเราเริ่มต้นจากศูนย์ but next time you can try new product from me you want to try I have the oil go oil you want to try Smell. very nice next time Moment. Here. ความไม่น่ารักของลูกค้าที่เราเจอโดยตรงนะคะ ลูกค้าก็ยังบอกว่าเงินฉันหายทั้งหมด 3,000 บาทมันต้องมีคนเอาของฉันไปมันต้องไปโรงพักและตรวจลายนิ้วมือหมดเลยต้องรอผลตรวจลายนิ้วมือสุดท้ายก็ไม่เจอแล้วเลยเราต้องแบกหน้ากลับไปทำงานต่อมันคือหน้าที่เราแบกหน้าที่อยู่ต่อให้เราอารมณ์เสียไม่อยากไปแล้วฉันไม่เอาฉันอารมณ์เสียฉันเหนื่อยมากยังไงคุณก็ต้องไปมันคือหน้าที่อะค่ะไปเห็นหน้าเขาเราก็ต้องยิ้มให้เขาอยู่ดีถึงเขาจะด่าเราไงก็ช่างเราก็ฟังไม่ออกอยู่แล้วเราก็ยิ้มให้อย่างเดียวค่ะแล้วแต่เขาจะพูดอะไรเลยเราต้องเข้าใจว่าลูกค้าเนี่ยมาใช้บริการเราเขาต้องการการตอบแทนสูงสุดเขาไม่ต้องการให้มีอะไรเนี่ยที่เข้ามาทำให้เขาไม่ประทับใจเพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องดูแลลูกค้าความต้องการของลูกค้าแต่ละท่านไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเรารับพนักงานเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องบอกพนักงานว่าคุณสามารถ under pressure ได้ไหมรับแรงกดดันได้หรือเปล่าเพราะว่าในอาชีพท่องเที่ยวในสายงานเนี่ยมันจะต้องได้รับแรงกดดันทุกๆอย่างสิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องปฏิบัติกับลูกค้าก็คือฟังลูกค้าให้จบถึงแม้สิ่งนั้นน่ะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราเลยหรือลูกค้าไปโมโหที่อื่นมาไปโกรธอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ต้องฟังที่แรกก็อยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะลูกค้าก็คงไม่เยอะเหมือนเมืองท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพออยู่ที่หัวหินรู้สึกว่าที่ตรงนี้แหละที่สำหรับเราคือมันเป็นเมืองที่สงบสบายอะไรอย่างนี้ค่ะเราก็ทำมาแล้วก็ชอบเลยค่ะทีนี้ชอบมันเป็นงานบริการเหมือนกันค่ะเราต้องทำด้วยใจและรักในอาชีพของเราด้วยค่ะถึงเราจะทำออกมาได้ดีอะไรอย่างนี้ค่ะลูกค้ามาใช้บริการเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดล้างเท้าคือการที่ลูกค้าประทับใจอันดับแรกเลยค่ะถ้าเราไปล้างเท้าบางคนเขาบอกว่าไม่มีใครเคยมาล้างเท้าให้ฉันเลยแม้แต่ลูกอะไรอย่างนี้แต่พวกเราไปล้างเท้าแล้วเขาก็จะบอกว่าเขาประทับใจโอ้ยเหนื่อยจังไม่อยากทำเลยเหนื่อยแล้วนะอะไรพอเราเข้าไปเจอลูกค้ามาเราก็ต้องทำให้เขาดีที่สุดนะคะถ้าเราเจอลูกค้าตัวใหญ่ๆเราก็ต้องใช้แรงเข้าไปอีกค่ะเพราะว่าลูกค้าน้ำหนักตัวใหญ่เราก็ต้องใช้พลังลงไปอีกค่ะกลัวแบบว่าไม่ถึงลูกค้าอะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็มาคือมาแล้วก็อยากได้ที่สุดเราก็ต้องทำให้เต็มที่ค่ะคือลูกค้าพอใจอะไรเงี้ยให้ลูกค้าแฮปปี้เราก็ดีใจแล้วค่ะคนสมัยก่อนค่านวดเขาก็คือแบบมองไปนวดเหรอมันนวดกับอาบอบนวดนี่มันอยู่ใกล้ชิดกันนะคะนวดกับอาบอบนวดคนก็คิดว่าเหมือนอย่างนั้นแต่พอเราเข้ามาสัมผัสแล้วมันไม่ใช่ค่ะอาบอบนวดคืออาบอบนวดนวดก็คือนวดอะไรอย่างนี้ค่ะเราก็เลยต้องมาพิสูจน์ให้ว่ามันไม่ใช่คนคิดอย่างนั้นเราต้องทำให้ได้ว่ามันไม่จริงมันไม่ใช่อะไรอย่างนี้ค่ะเราเชื่อมั่นในตัวของเราเองว่าเราทำอะไรเราแบบไหนอาชีพของเราที่เวลาลูกค้าต่างชาติเดินมา you have service อ่ะคุณมีเซอร์วิสไหมเขาก็บอกว่าไม่มีเรามีแค่นวดอย่างเดียวแล้วก็สปาแล้วเราอยากให้ร้านนวดทุกร้านเป็นเหมือนเราแล้วมันจะได้ขาวสะอาดสักทีกรุงเทพยามค่ำคืนช่างน่าหลงไหลเย้ายวนใจกับผู้มาเยือนเสมอและในบรรยากาศที่แสนจะอีโรติกเช่นนี้ยังคงเกิดความเข้าใจภาพการท่องเที่ยวในมุมลับๆแล้วอะไรที่ทำให้เกิดการสร้างภาพจำจนมาถึงปัจจุบันนี้หากมองย้อนไปในอดีตช่วงสงครามเย็นประเทศไทยเป็นที่ตั้งฐานทัพและเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของทหารอเมริกันอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจึงมีความใกล้ชิดกับสงครามเย็นการทหารและความบันเทิงทางเพศจนทำให้เกิดเป็นภาพจำว่าประเทศไทยเป็นจุดมุ่งหมายของการท่องเที่ยวทางเพศและความบันเทิงยามค่ำคืนพอคำว่าพัดพงปุ๊บคิดอะไรไม่ได้เลยต้องเป็นเกี่ยวกับเรื่องอาโกโก้เซ็กซ์เวิร์กเกอร์
entertain ที่เป็นเกี่ยวกับ Red Light District จริงๆ ตรงนี้สมัยก่อนพัดพงนี้เป็นcommercial business แห่งแรกไม่ว่าจะเป็น Shell, Caltex, Japan Airline, All Airline เนี่ยอยู่ในพัดพงหมดเลยหลังจากที่มันเป็น commercial business มันก็ทำให้มี entertain เข้ามามีบาร์เข้ามามีอะไรเข้ามาพอเม็ดเงินมันสะพัดมันก็เปิดทีนี้ก็เปิดกันหมดเลยทีนี้พอเปิดเยอะขึ้น business ก็เรียกว่าสู้ไม่ไหวก็ค่อยๆทยอยออกไปก็เลยกลายเป็น Red Light District เต็มตัวรวมถึงคลับไนท์คลับอะไรก็อยู่ในนี้ทั้งนั้นBuy ticket 500 bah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 t Drink and tea show free free drink free tea show พี่อยู่อเมริกามา30 ปีเนาะเคยเปิดร้านนวดในอเมริกาด้วยพอบอกร้านนวดปุ๊บ Hello do you have happy ending เราก็ไม่รู้ตอนนั้น happy ending เอานวดเสร็จก็มีความสุขนะอ๋อไม่ใช่มันเป็นความหมายเกี่ยวกับแฝงเพราะว่าความที่เขามานวดแล้วเขาได้แบบนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นชื่อเสียงทางด้านนี้เลยพอพูดถึงร้านนวดกับคนไทยปุ๊บอัตโนมัติเป็นแบบนั้นเลยคือจุดเริ่มต้นของเมย์เลยที่มาเริ่มทำงานอาชีพเซ็กวอร์กเกอร์ก็คือเมย์ไม่ได้เริ่มจากอาโกโก้บาร์หรืออะไรนะคะเมย์เริ่มมาจากจะเป็นบาร์พิเศษนิดนึงเป็น BDSM บาร์แต่ออกแนวแฟนตาซีค่ะมันคือความชอบส่วนบุคคลนะคะบาร์นี้แต่ก็ถ้าพูดถึงแล้วมันก็คืออาชีพบริการทั้งหมดนั่นแหละค่ะ10 กว่าปีที่แล้วเมย์ก็ทำงานพวกออฟฟิศหรือบริษัทมาก่อนอาชีพหลักอะอย่างเดียวมันไม่พอเพราะส่วนมากที่เมย์คุยกับเด็กอะทุกคนต้องมีปัญหาการเงินครอบครัวบางคนมาทำงานตรงนี้เพื่อส่งตัวเองเรียนจนจบปริญญาซึ่งบางคนเรียนจบปุ๊บเขาก็ไปทำอาชีพของเขาในที่เขาต้องการนะเราทำแล้วเราไม่ได้ไปเดือดร้อนใครสามารถเลี้ยงดูจุนเจือครอบครัวได้อะคุณมาตาหน้าว่าอาชีพแบบนี้เป็นอาชีพที่แบบไม่ถูกศีลธรรมแต่บางคนที่ทำอาชีพสุจริตอะทำไมตอนนี้ยังมีพวกเมียน้อยเมียหลวงอยู่เลยอะแล้วก็บางครั้งที่เกิดเหตุการณ์นักท่องเที่ยวทำร้ายหรือบางครั้งที่เราไปแจ้งความแล้วสถานีตำรวจไม่รับแจ้งความก็มีเพราะว่าเราไม่ได้มีตัวตนว่าเป็นอาชีพอะไรเพราะว่าโอเคคุณทำอาชีพนี้มอมเมาดื่มคุณต้องรับสภาพนี้สุดท้ายแล้วมันก็เหมือนไม่ได้รับการเยียวยาค่ะทุกวันนี้เรามีการเปลี่ยนมุมมองใช่ไหมคะเราก็ธุรกิจการท่องเที่ยวของเราเนี่ยก็พยายามผันตัวสร้างภาพใหม่ๆขึ้นมาเช่นการเป็นปลายทางการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพการผ่อนคลายการนวดแต่ว่ามันก็ยังมีภาพจำที่มันซ้อนทับกันอยู่ซึ่งมันมีมาตั้งแต่ในอดีตในเรื่องของการให้บริการทางเพศซึ่งคนที่ทำงานเป็นพนักงานนวดที่นวดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะทุกคนจะต้องอธิบายตัวเองเยอะว่าฉันไม่ได้ให้บริการอย่างอื่นฉันให้บริการเรื่องของสุขภาพอย่างเดียวอะไรพวกนี้ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ได้หมายความว่าเรามองว่าคนที่เขาให้บริการทางเพศนั้นผิดเนาะเพราะว่าทุกคนก็มีเหตุผลมีความจำเป็นมีพื้นฐานต้นทุนชีวิตที่ไม่เหมือนกันอะไรแบบนี้ค่ะตอนนี้มันกว้างแล้วค่ะคนก็เลยมองว่าไม่ใช่แล้วเข้าใจแล้วว่ามันไม่ใช่อย่างที่คนคิดคนสมัยก่อนคิดว่านวดกับอาบอบนวดมันมาด้วยกันอะไรอย่างนี้ค่ะแต่พอสมัยณปัจจุบันแล้วมันไม่ใช่ค่ะคือเขาก็คือว่าแยกแยะออกแล้วว่านวดก็คืออาบอบนวดนวดก็คือนวดอาบอบนวดคืออาบอบนวดอะไร Wir sind jetzt Rentner und möchten gerne ein angenehmes, schönes Leben führen und haben uns für Thailand entschieden. Wir haben Thailand im Urlaub kennengelernt. Wir haben kennengelernt Thailand ungefähr 3 Jahre, haben wir Urlaub gemacht, 3 Jahre lang und haben dann durch einen Zufall ein Haus gefunden, was uns sehr gut gefallen hat, hier in Hua Hin. Und uns gefällt, sagen wir mal, die Kultur, die Menschen, das Wetter, das Essen, auch die Dienstleistung von Thailand, der Service gefällt uns auch sehr gut. Und die Massage gefällt uns von der, sagen wir mal, Ambiente, von der Sauberkeit gibt es große Unterschiede. Auch von der Massagetechnik ist auch großer Unterschied. Und ein bisschen, würde ich sagen, der Service
ist auch sehr unterschiedlich.มีคนที่ทำงานอยู่ในภาคการท่องเที่ยวเนี่ยส่วนมากที่จะเป็นผู้หญิงเนาะโดยเฉพาะงานการท่องเที่ยวที่อยู่ในระดับที่เรียกว่าเป็นด่านหน้าอาจจะตัวเล็กแต่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยวและบริการของประเทศนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้ค่อยได้รับการมองเห็นสักเท่าไหร่นะคะไม่ว่าจะเป็นจากนักวิชาการภาคนโยบายภาคแรงงานต่างๆเพราะว่าส่วนใหญ่เลยเนี่ยเขาจะอยู่นอกภาคแรงงานที่เป็นทางการจ้างงานหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นการจ้างงานแบบไม่เป็นทางการเนาะเป็นอยู่นอกระบบเวลาที่มีอะไรเข้ามากระทบอย่างเช่นโควิดหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะได้รับผลกระทบที่ค่อนข้างมากแล้วก็มีความเปราะบางต่อสิ่งต่างๆที่จะเข้ามากระทบค่อนข้างเยอะอะค่ะสนใจนวดอะไรดีครับ นวดเท้าแล้วกันพี่นวดเท้านะครับเชิญนั่งล้างเท้าก่อนนะครับตั้งแต่ประกาศมาเราก็พอมีเงินเก็บอยู่นิดนึงได้สักประมาณเกือบปีเนาะเงินรัดด้วยเงินเก็บด้วยพอจากหลังปีหนึ่งไปเราเริ่มจะแบบมันหาแบบเป็นกอบเป็นกำไม่ได้แล้วไปรับจ้างแค่วัน2 วันวันละ300กินกี่คน10 คนคิดว่า10 คน300กินยังไงคล้ายๆว่าล้มละลายไม่มีอะไรเลยถ้ามีหนี้ก็บอกว่าคุณรอไปก่อนว่าฉันไม่หนีแล้วก็ไม่จ่ายเขามันไม่มีถ้าเราแก่แล้วนะ60แล้วไม่ต้องทำแล้วล่ะเพราะว่าใครจะเรียกเราไปทำงานใช่ไหมถ้าเราไม่ไหวเราก็คือไปทำที่บ้านเราก็ได้เพราะว่ามันเป็นอาชีพหนึ่งเหมือนกันทางจังหวัดเราอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนนี้ก็ไม่เป็นไรเราขอให้เลี้ยงตัวเองได้ก็พอแล้วฟรีแลนซ์ไกด์ความลำบากคือเราไม่มีเงินเดือนประจำสิ้นเดือนบ้านต้องเช่าข้าวต้องชื้อตอนที่เราได้เงินเราต้องรู้จักกินรู้จักเก็บบ้างแต่มันก็น้อยรายที่ได้เก็บเนาะมันไม่ได้มีพอเก็บพอกลับไปบ้านคนนู้นก็ต้องใช้เงินคนนี้ก็ต้องใช้เงินค่าน้ำค่าไฟเราต้องจ่ายสวัสดิการเราต้องจ่ายสวัสดิการแต่เราไม่มีเงินก้อนที่จะจ่ายคืออยากจะให้เห็นความสำคัญของคนกลุ่มนี้ให้มากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นว่าเขาก็มีความเปราะบางใช่ไหมคะคิดไปในระยะยาวอะค่ะเพราะว่าเขาก็เป็นแรงงานเนาะถึงแม้ว่าบางทีจะอยู่นอกภาคการจ้างงานแบบเป็นทางการแต่ว่าแรงงานไปจนถึงวันหนึ่งเราก็หมดแรงแหละแล้วพอถึงวันนั้นแล้วเนี่ยแล้วด้วยความที่เขาไม่อยู่ในภาคธุรกิจแบบเป็นทางการเนี่ยมันมีอะไรที่จะมาดูแลใช่ไหมคะความมั่นคงในชีวิตในระยะยาวของเขาจากการที่เขาได้มีส่วนในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศแล้วมันมีตรงไหนของประเทศหรือของเราหรือของรัฐบาลหรือของใครที่จะดูแลคนกลุ่มนี้ในระยะยาวต่อไปได้บ้างค่ะในสังคมที่หลากหลายเราจำเป็นต้องสร้างความรู้ความเข้าใจเพื่อเรียนรู้ทั้งเขาและเราเพื่อลดการด้อยค่าแรงงานด้านบริการและพร้อมสนับสนุนพวกเขาเพราะทุกแรงงานทุกๆภาคส่วนล้วนมีส่วนสำคัญที่ช่วยสร้างสรรค์สังคมไทยให้คนไทยสร้างรอยยิ้มได้โดยไม่ต้องแซงยิ้มรอยยิ้มคือเครื่องแสดงออกพื้นฐานของผู้ที่มีความสุขรอยยิ้มจุดแข็งคือใครเห็นก็มีความสุขจุดอ่อนก็คือคนยิ้มเองไม่ใช่จะมีความสุขกันทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งยิ้มสยามที่นับวันแทบจะยิ้มไม่ออกเพราะผู้ที่ต้องทำหน้าที่ยิ้มต้อนรับใครต่อใครต่างต้องแบกภาระไว้มากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งเรื่องสุขภาพของตัวเองแต่ก็น่าแปลกใจนะครับถึงแม้เขาจะทุกข์แต่เขาก็ยังต้องยิ้มแล้วพอจะมีทางที่เราจะช่วยกอบกู้รอยยิ้มอันแสนจะเปราะบางแบบนี้ได้บ้างไหมทำไมนะเหรอครับเพราะเมื่อพวกเขายิ้มโลกทั้งโลกก็จะยิ้มให้กับเรา
อกาสที่ในการทำความรู้จักกันเรียนรู้วัฒนธรรมของกันและกันมันน้อยลงไปทุกทีอะค่ะแค่เราข้ามไปเรียนรู้ความต่างอะมันก็มีคุณค่าแล้ว อยากให้ประสบการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นในห้องเรียนรับมือกับความแตกต่างเหล่านั้นให้ได้ในโลกจริง